everyone สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ครัวบ้านเรือนะคะวันนี้ก็จะมาเป็นแบบธีมแบบว่าสกอยหน่อยๆเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากนะคะก็คือไม่ไหวแล้วไม่สามารถออกไปทำกับข้าวที่ข้างนอกชานบ้านได้ก็เลยขอมาทำข้างในแล้วกันแล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันร้อนอะไรขนาดนั้นแดดที่ยุโรปแหมอยากจะให้มาลองจริงๆเลยเธอเดินออกไปเนี่ยร้อนแบบร้อนแบบร้อนแบบไม่มีอะไรกั้นฉันร้องกรีดเลยโดนงูรัดอ่ะขำๆนะคุณแม่สิตางก็เดี๋ยววันนี้เมนูเห็นไข่ละอันเนี้ยจะเป็นไข่เป็ดเนาะก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยวันนั้นฉันไปเดินที่ตลาดสดที่นี่มาแล้วก็คิดว่าอุ้ยเจอไข่เป็ดดีใจมากมันหาซื้อยากนะแกฉันก็เลยซื้อมาแผงหนึ่งเนี่ย10 ฟองแล้วก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศมันกำลังดีใช่ไหมแล้วฉันก็ชอบกินพวกยำไงพอไปดูพวกแบบยำอัปเตอร์ยำอะไรแล้วเขามีไข่แดงอ่ะฉันก็เริ่มเกิดกิเลสอยากจะกินไงแล้วฉันคือคนไทยผัวรู้แฟนคลับรู้ฉันอยากแดกอะไรฉันต้องได้แดกเนาะเพราะว่าฉันคือคนไทยคนไทยแปลว่าอิสระโอเคเดี๋ยวมาเริ่มทำนะอันนั้นก็มุก5 บาท10 บาทเนาะอย่าถือสาช่วงนี้ว่างงานมุก5 บาท10 บาทก็ต้องเล่นเราอย่าไปเกี่ยงเนาะก็มาเริ่มกันเลยในวิธีการทำนะคะอ่ะอันนี้นะก็เริ่มนะก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะนำมาใช้เนี่ยจะต้องนำไข่เป็ดเนี่ยเอาไปล้างก่อนใช้พวกสกอตไบรท์อะไรอะขัดมันเอาให้คราบขี้โคลนอะไรอะมันออกแล้วเสร็จแล้วก็ผึ่งให้แห้งเนาะเช็ดให้แห้งเนาะแล้วก็ขั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยอันนี้ก็คือจะมาใส่เอาเนี่ยมาแช่ในน้ำส้มสายชูก่อนเพราะว่ามันจะได้ทำให้เปลือกไข่เนี่ยมันบางเนาะแล้วก็จะเวลาแช่กับน้ำเกลือเนี่ยมันจะได้แบบว่าน้ำเกลือเนี่ยมันจะเข้าเนื้อแล้วก็มันจะทำให้ไข่ของเราเนี่ยเค็มขออ่านโพยนะก็จะมีไข่ไก่10 ฟองเนาะแล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยก็จะมี1 ลิตรเนาะแล้วก็น้ำส้มสายชูเนี่ยฉันกะไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะใส่ให้มันท่วมไข่ไปเลยแล้วเราใช้แบบถูกไม่ต้องไปแคร์ว่าจะเสียดายอยากแดกของอร่อยอย่างกเนาะแล้วก็จะมีเกลือนี่จะเป็นเกลือทะเลซึ่งฉันหอบหิ้วมาจากประเทศไทยถามว่าใครอยู่ต่างประเทศใช้เกลือที่นี่แทนได้ไหมก็ได้มันก็ได้อะก็คือว่าแต่ว่าบางทีตอนที่ฉันทำเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนเวลาเรามาปล่อยให้น้ำเกลือมันเย็นแล้วเนี่ยมันจะเหมือนยังมีตะกอนเป็นก้อนๆอยู่ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเกลือที่นี่มันไม่ใช่เป็นเกลือทะเลหรือเปล่าเนาะก็เลยทีนี้ฉันกลับไปไทยฉันขนเกลือมาเยอะฉันก็เลยเอาใช้เกลือทะเลนะก็มาดูในส่วนผสมใช่ไหมเมื่อกี้ลืมบอกว่าโอเคไข่ไก่10 ฟองน้ำเปล่า1 ลิตรเกลือสมุทรนี่ก็จะประมาณฉันใช้อยู่3 ห่อเล็กอะ่ะก็จะประมาณ360 กรัมนะแล้วก็เริ่มต้นเนี่ยระหว่างที่เราต้มเอาเกลือกับน้ำเนี่ยไปไปต้มเนาะเคี่ยวให้เกลือมันละลายเราก็มาแช่น้ำส้มสายชูกับไข่ก่อนไปพางๆนะฉันคงไม่ต้องไปสาธิตวิธีการต้มน้ำเกลือให้พวกแกดูนะฉันรู้พวกเธอฉลาดนี่ใส่เข้าไปใส่นี่เอาพอให้ท่วมประมาณนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวฟองนี้เราค่อยมาแช่ทีหลังเพราะมันล้นละก็เนี่ยแช่ไปสักประมาณ5 นาทีแล้วเธอก็มาดูมาคอยพลิกไข่ด้วยเนาะให้ส่วนที่มันแบบว่าพ้นน้ำออกมาเนี่ยให้มันโดนให้เปลือกอ่ะมันโดนน้ำส้มสายชูมันจะได้บางๆแล้วก็ขัดออกง่ายเนาะโอเคเดี๋ยวฉันไปดูน้ำเกลือที่ฉันเคี่ยวไว้ก่อนนะแล้วก็วันนี้แดดดีฉันจะกินเบียร์ด้วยก็กลับมาแล้วนะอันนี้แช่ครบ5 นาทีละแล้วก็ระหว่างที่ฉันแช่เนี่ยฉันจะกลับมาพลิกด้วยไอ้ส่วนที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย
ที่มันไม่โดนน้ำส้มสายชูเนี่ยฉันก็กลับมาพลิกให้มันให้มันโดนเข้าผิวไข่เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขัดผิวกันทำสปาไข่นิดนึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกมาแบบสิ่งสกปรกออกมาเนี่ยเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนขี้ไข่คนเราอะเนี่ยดูดิเนี่ยขัดถูออกมาเลยถูเข้าไปค่ะถูเข้าไปเนี่ยยิ่งช่วงไหนทะเลาะกับผัวนี่แล้วก็มาถูเนี่ยถูมันเลยถูไวสกปรกเหมือนกันนะเนี่ยเธอถูเข้าไปให้ครบเนาะแล้วเดี๋ยวพอถูเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอาไปล้างน้ำเปล่าเนาะแล้วก็เช็ดให้แห้งหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะค่อยเอามาใส่ในน้ำเกลือชีวิตคนเราจริงๆพอถึงเวลามันก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกก็แค่นี้แหละได้กินอาหารอร่อยได้อยู่กับคนที่รักเนาะแล้วถ้าพวกช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่าอะไรที่แบบว่าชีวิตลำบากหน่อยเนาะพวกแบบสาย Tinder อะไรเงี้ยก็คือแบบทีนี้มึงจะทำยังไงอะเวลาไปหาคู่เงี้ยก็แบบว่านะมันก็ต้องระวังไหมไปเจอใครแบบไม่รู้หัวนอนปลายเท้าเนาะเพราะฉะนั้นฉันมีวิธีถ้าเป็นสาย Tinder เนี่ยก็คือ1เนี่ยเธอควรจะถามก่อนเลยคุณสมบัติแรกกระเจียวเธอยาวเกิน2 เมตรไหม อุ้ยทะลึ่งอีกแล้วขอโทษขำๆเนาะฉันเป็นคนนี้ละอย่าเครียดอ่ะเนี่ยออกหมดละดูดิเนี่ยมันก็จะขาวสวยเลยแล้วเปลือกไข่มันก็จะบางลงทีนี้พอเราเอาไปแช่ในน้ำเกลือเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำเกลือเนี่ยซึมซับเข้าไปได้มากขึ้นเดี๋ยวเราจะเอาไข่เนี่ยไปล้างน้ำเปล่าเช็ดให้แห้งแล้วก็จะมาใส่น้ำเกลือแล้วก็ดองกันนะเดี๋ยวฉันไปล้างไข่ก่อนแป๊บนึงก็ฉันไปล้างไข่แล้วก็เช็ดให้แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วดูสิขาวสวยเลยเป็นอมวยเสียก็ใส่ภาชนะนะคะทรงสี่เหลี่ยมหรือว่าแกมีโหลแก้วหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันแบบพอที่จะใส่ไปให้ครบจำนวนไข่ที่เธอทำไว้ก็เนี่ยใส่เข้าไปเลยเนาะเรียงๆค่อยๆนะถ้าระหว่างนี้เจออันไหนที่มันแตกก็เอาออกซะเนาะไม่ใช่ใส่เข้าไปล่ะเน่าทั้งแผงเว้ยอันนี้นี่ใส่ไปนี่แล้วก็อันนี้นะใส่เสร็จแล้วก็อันเนี้ยน้ำเกลือที่เมื่อกี้เราต้มกับน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปเนาะแล้วดูสิมันจะละลายเลยเห็นไหมก็ทีนี้ก็ใส่น้ำเกลือเข้าไปเนาะใส่ให้ทั่วเลยเห็นไหมทีนี้เธอจะเห็นว่าไข่มันจะลอยขึ้นมานี่ก็เลยถึงมีถุงอันนี้ก็คือใส่น้ำเนาะแล้วก็รัดให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้รัดเหมือนรัดไข่หมาเลยเข้าใจไหมเนี่ยใส่เข้าไปให้แบบไม่มีความไข่เนี่ยมันไม่กระเด้งขึ้นมาเห็นไหมทุกอย่างเดี๋ยวจะอยู่ข้างไปในนี้เนาะเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็ปิดฝาแล้วเธอก็รอจนถึง10 วันเนาะ10 วันเนี่ยเธอก็สามารถเอามาทำเป็นไข่แดงเนี่ยแยกไข่ขาวออกแล้วเธอก็เอามาเอาไข่แดงมาทำยำทำส้มตำอะไรได้เลยนะก็ไปลองทำดูเนาะเห็นไหมว่ามันง่ายคือถ้าหาไข่เป็ดไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ให้ใช้ไข่ไก่ก็ได้นะก็เดี๋ยวพอครบ10 วันแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาทำให้ดูว่ามันแดงสะใจขนาดไหนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะทำเมนูยำไข่เค็มผสมหมูยอเข้าไปด้วยโอ้ยแกเอ้ยการได้กินของอร่อยมันก็คือความสุขในชีวิตเนาะคนไทยไม่มีอะไรมากทำงานกลับบ้านมาได้กินย
กินอะไรเผ็ดๆมีความสุขละนะเดี๋ยวมาดูกันหลัง10 วันเดี๋ยวฉันจะมาเปิดให้ดูว่ามันโอเคไหม